แฟนแล้วบ่ถ้าบ่มองหาภายอยู่คนมาเคียงคู่อยากหูเป็นผู้แบบใดคนในความฝันแถวนี้พอมีบ้างไหมอยากถามเธอในฐานะคนบ่มีแฟนเจอค